สันคอหมูผัดโหระพามีเส้นสันข้อหมูอย่างดีด้วยครับนุ่มเลยสันข้อหมูมันหอยซอสฝาเขียวลงไปผงนัวลงไปใส่หลายแซ่บหลายเด้อนี่ตามมัดปรุงรสนิดนึงหยอดน้ำตาลลงไปนิดนึงตามลงไปนิดนึงครับพริกไทยอ่อนลงไปเลยโหระพาตามหอมขนาดปิดแก๊สได้